ดเพลงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหอมคือเรื่องมันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอมเก่ายังมาด้วยเขาอะไรไม่แข่งเบาๆจมต้องออกเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั่นจันคำว่าจำต้องแรกนะเพลงเบิ่นเบิดแล้วก็เบิดแกน นกตัวที่ผมตรงให้ตัวนั้นน่ะนกแข็งนี่ตัวใดนะเขาบอกว่าปัญหากินบัตรมาถามว่ามันทำไม่ทวนนะพี่ผู้ใดไม่ใช่ใครหน่วยข้าวผิดโอ้เดี๋ยวราคานี่เป็นสิ่งของดินมันกินหัวเทียวดีไม่เรียกว่าจะหัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปกับเขาเนี่ยไปพาดูไปมันได้กินหัวยุกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่าพี่นับว่าทันนี่ดีว่าจะเปิดเท้าลูกดินเลยนี่ทีนึงได้ร้องเราที่ไปสนามเลยทุกตัวไว้ทุกเก่าลุงเป็นร้านแกนบนพวงเลยบางทีเกือบตายแล้วน่ะถามป้าเขาไปใช้กินใจเป็นไว้ตรงแค่กระลอกเขา4 โกงทางร้านฮักความเกือบไปแล้วไงตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงแหละมันประทันห้องเนาะมันได้ถึงกลุ่มตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ปลาของอะไรจะรอว่าเข้ากรมนกไปทำมาเบิ่งเบอ4 ลางไปหมดเลยน่ะเป็นก้อนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ได้ใจวันนี้นะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากเลยลิกไปโอ้ตายกูอย่างกูเกือบไปสีด้าเนี่ยแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกเกิดลงเลยจับตัวเดี๋ยวไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้ว่ายังผมจะบอกนะเกิดลงใจเลยไหมต้องเลยไหมไม่ได้พูดเรื่องเพลงมอห่วง2 เทียนก็ลงเลยปักก่อนได้ยินเสียงไงตอนนั้นโอ้ยออกมาเห็นคือตัวขึ้นจับที่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามอย่างนี้เบิ่งมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายตัวเอ้าวะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเดือดบ่อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงทำล้วนเนี่ยมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเดือดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็ว่าดินเนาะมันก็ดินก่อนดินต่อมาเอาว่าเป็นงานรถขึ้นกงตัวนะเป็นในหลายมือแล้วเพราะมือแล้วนี่ขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ยเพ่งหลายครับจะเจอแบบบางทีกงหน่อยห้องนะมันบ่ดินมันอยู่ห้องที่กูเดียวที่ห้องแต่กงใหญ่เกี่ยวเดี๋ยวเห็นว่าสบายทานก็ว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนเลยท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่ามันห้องเบิ่นนะมันห้องนี่คือรูปนึงห้องเบิ่นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันจริงดีมากดีเนี่ยแย่ขาดกันคนน่ะล้นจับซื้อมือนี่อย่างคนแก้มเห็นว่าได้ขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังขาวอยู่เอาโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มยังหัวไม่กล้าเปิดอย่างไม่กล้าเปิดเองเนี่ยเดี๋ยวเลยหอมคือมันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอมยังมาด้วยเขาอะไรไม่แข่งเบาๆจมต้องออกเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั้นจันคำว่าจำต้องแรกนะเพลงเบิ่น
ต่าง เปิดแล้วก็เปิดแกน นกตัวที่ผมตรงให้ ตัวนั้นน่ะ นกแข็งนี่ ตัวใดน่ะ เขาเปิดเป็นปัญหากินบัตรมาถือว่ามาทำตัวนะพี่ ผู้ใดมาจากไหน หน่วยข้าวติด โอ้แต่เดี๋ยวราคานี่ก็สิ่งของดินมันดินหัวกระเทียวดีไม่เรียกว่าจะตัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปกับเขาเนี่ยไปพาดูไปมันได้กินตัวลูกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่านับว่าทันนี่ถือว่าจะเปิดเท้าบนดินนะนี่ทีนึงได้ร้องเราที่ไปสนามหนึ่งทุกตัวไว้ทุกเก่าลุงเป็นร้านแย่บนวงเลยผ่านดูเกือบตายแล้วน่ะถามป้าเขาไปใช้กินจังเป็นไว้ตรงแค่กระลอกเขาสี่กงทางร้านฮักป้อมเกือบไปแล้วไงตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงไงล่ะมันประทันห้องเนาะมันได้ถึงคนตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ผ่านของอะไรจะรอว่าเข้าโกงนกมาทำมาเบิ้งเบอร์สี่ลางไปหมดเลยน่ะเป็นก้อนน่ะโอ้ยอย่าบอกเลยแต่ว่าพวกเราไม่ได้ตอนนั้นก็ไม่ได้ได้ใจวันนี้นะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากมันลิกไปโอ้ยตายกูยังกูเกือบไปสีจ้าเนี่ยเถอะแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกเดินลงเลยจับตัวเดี๋ยวไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้ไม่ยังผมจะบอกนะเกิดลงใจได้ไหมต้องได้ไหม ไม่ได้พูดร้องเพลง อ่า มาห่วงสองเทียนก็ลงเลยปักก่อน ได้ยินเสียงไงตอนนั้นโอ้ยออกมาเห็นคือตอนเป็นจับอยู่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามอย่างนี้เบิ่งมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายตัวเอ้าวะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเรียบร้อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงทำล้วนเนี่ยเดี๋ยวมาปุ๊บมันเหมือนลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเกิดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็ว่าดินเนาะมันก็ดินว่าดินอาทิตย์ต่อมาเขาว่าเป็นงานรถขึ้นกงตัวนะเป็นในหลายมือแล้วเขามือแล้ว เอ้ยนี่ขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ย จะหักหักเนี่ย เพ่งหลายครับ จะเจอแบบบางทีกงหน่อยหักห้องนะมันบ่ดินมันอยู่ห้องที่กูเดียวที่ห้องครับแต่กงใหญ่เดี๋ยวเห็นว่า สบาย กงกลางหรือว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนเลย ท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่าห้องเบิ่นนะนี่ห้องนี่คือรูปหนึ่งห้องเบิ่น หลบลงไปเต้นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันเล็ก จริงดีมากดีเนี่ยแข็งขากันคนมันนะล้นเจ้าซื้อมือที่อย่างคนแก้มเห็นว่าได้ขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังขาวอยู่เอาโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มเรื่องหัวไม่กล้าเปิด อย่าง ไม่กล้าเปิดเองเนี่ยเปรี้ยวเลย มันหอมคือที่มันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอม ยังมาเลยเขาอะไรไปแข่งเบาๆจมต้องหอมเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั่นจันใช่ไหมตอนแรกนั่นเพลงเบิ่นนั้น เปิดแล้วก็เปิดแกน นกตัวที่ผมตรงให้ ตัวนั้นน่ะ นกแข็งนี่ ตัวใดน่ะ เขาเปิดเป็นปัญหากินบัตรมาถือว่ามาทำตัวนะพี่ ผู้ใดมาจากไหน หน่วยข้าวติด โอ้แต่เดี๋ยวราคานี่เป็นสิ่งของดินมันดินหัวกระเทียวดีไม่เรียกว่าจะตัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปกับเขาเนี่ยไปพาดูไป
มันได้กินหัวลุกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่านับว่าทันนี่ดีว่าจะเปิดเท้าลูกดินนะนี่ทีหนึ่งได้ร้องเราที่ไปสนามหนึ่งทุกตัวไว้ทุกเก่าลุงเป็นล้านแกนบนพวงเลยผ่านดูเกือบตายแล้วนะถามป้าเขาไปใช้กินแกงกินไว้ตรงแค่กระลอกเขาสี่โกงทางร้านฮักความเกือบไปแล้วไงตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงไงล่ะมันประทันห้องเนาะมันได้ถึงตรงตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ปลาของอะไรจะลอกว่าเข้าโกงนกไปทำมาเบิ้งเบอร์สี่ลางไปหมดเลยนะตรงต่อเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอกเลยแต่ว่าเขาเกิดว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ใจวันไหนนะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากเลยลิกไปโอ้ยตายกูอย่างกูเกือบไปสีจ้าเนี่ยแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกเกิดลงเลยจับตัวเดี๋ยวไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้มาอย่างผมจะบอกนะเกิดลงใจเลยไหมตรงนี้เลยไหมไม่ได้พูดเรื่องเพลงมาห่วงสองเทียนก็ลงเลยปักก่อนได้ยินเสียงไงตอนนั้นโอ้ยออกมาเห็นคือตอนเป็นจับที่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามอย่างนี้ผมมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายตัวเอ้าวะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเดือดร้อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงตำรวจนะมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเดือดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็บ้านดินเนาะมันก็ดินก่อนดินต่อมาเขาก็เป็นงานรถขึ้นกงตัวนะเป็นในหลายมือแล้วเขาไม่มือแล้วเอ้ยนั่นขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ยเพ่งหลายครับจะเจอแบบบางทีกงหน่อยฮะห้องนะมันบดินมันอยู่ห้องนะที่กูเดือดที่ห้องแต่กงใหญ่เกี่ยวยังเห็นว่าสบายงานก็ว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่ามันห้องเบิ่นเนาะมันห้องที่สุดหนึ่งห้องเบิ่นหลบมันเต็มผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันจริงดีมากดีเนี่ยแย่งขาดกันคนน่ะล้นจับซื้อมือนี่อย่างคนแก้มเห็นว่าเนี่ยขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังขาวอยู่เนาะโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มเรื่องหัวไม่ต้องกล้าเปิดอย่างไม่ต้องกล้าเปิดเองเนี่ยเดี่ยวเลยหอมคือที่มันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอมยังมาด้วยเขาอะไรไม่แข็งเบาๆจมต้องหัวเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั่นจันใช่ไหมจำต้องแรกนะเพลงเบิ่นเปิดต้องการเปิดแกนนกตัวที่ผมตรงให้ตัวนั้นน่ะนกแข็งนี่ตัวใดนะเขาเปิดเป็นปัญหากินบัตรมาถือว่ามันทำไม่ทั่วนะพี่ผู้ใดไม่ใช่หน่วยข้าวผิดโอ้แต่เดี๋ยวราคานี่เป็นสิ่งของดินมันกินหัวเทียวดีไม่เรียกว่าจะหัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปจะเข้าเนี่ยไปพาดูไปมันได้กินหัวลุกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่านับว่าทันนี่ดีว่าจะเปิดเท้าลูกดินนะนี่ทีหนึ่งได้ร้องเราที่ไปสนามหนึ่งทุกตัวไว้ทุกเก่าลุงเป็นล้านแกนบนพวงเลยผ่านดูเกือบตายแล้วนะถามป้าเขา
เขาไปใช้กินใจขึ้นไปตรงแค่กระลอกเขาสี่กงทางร้านฮักป้อมเกือบไปแล้วไงตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงแหละมันประทันห้องเนาะมันได้ถึงกงตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ปลาของอะไรจะลอกว่าเข้ากงนกไปทำมาเบิ่งเบอสี่ลางไปหมดเลยนะกงตอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ได้ใจวันไหนนะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากเลยลิกไปโอ้ยตายกูยังกูเกือบไปสีจ้าเนี่ยแต่ว่าตอนตอบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกเกิดลงเลยจับตัวเดี๋ยวไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้ว่ายังผมจะบอกนะเกิดลงใจเลยไหมต้องเลยไหมไม่ได้พูดเรื่องเพลง อ่า มาห่วงสองเทียนก็ลงเลยปักก่อนได้ยินเสียงไงตอนนั้นโอ้ยออกมาเฮงไปต่อเป็นจับอยู่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามอย่างนี้เบิ่งมาเฮงห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายตัวเอ้าวะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเดือดบ่อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงทำล้วนนะเดี๋ยวมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเดือดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็บ้านดินเนาะมันก็ดินก่อนดินต่อมาเอาว่าเป็นงานรถขึ้นกงตัวนะเป็นในหลายมือแล้วเพราะมือแล้วเอ้ยนั่นขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ยจะหัดเนี่ยเพ่งหลายครับจะเจอแบบบางทีกงหน่อยหัดห้องนะมันบดินมันห้องที่กูเดียวที่ห้องแต่กงใหญ่เกียร์ดิ้งเดี๋ยวเห็นว่าสบายกงน้ำหรือว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่าห้องเบิ่นเนาะมันห้องนี่คือรูปหนึ่งห้องเบิ่นหลบลงไปเต้นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันจริงดีมากดีเนี่ยแห้งขาดกันคนน่ะล้นจับซื้อมืออย่างคนแก้มเห็นว่าได้ขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังขาวอยู่เอาโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มยังหัวไม่ประกาศเปิดอย่างที่ไม่ประกาศเปิดเองเนี่ยเดี่ยวเลยมันหอมคือยังมันหอมอยู่ในปากเนี่ยหอมยังมาด้วยเขาอะไรไม่แข็งเบาๆจมต้องหอมเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั้นจันใช่ไหมต้องแรกนะเพลงเบิ่นเปิดแล้วก็เปิดแกนนกตัวที่ผมตรงให้ตัวนั้นน่ะนกแข็งนี่ตัวใดน่ะเขาเปิดปัญหาบินบัตรมาถือว่ามันทำตัวนั้นผู้ใดไม่ใช่หน่วยข้าวติดโอ้เดี๋ยวราคานี่เป็นสิ่งของดินมันดินหัวเดียวดีไม่ได้ว่าจะหัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปจะเข้าเนี่ยไปพาดูไปมันได้กินสวนลูกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวทีนับว่าทันนี่ถือว่าจะเปิดเท้าลูกดินเลยนี่ทีนึงได้ร้องเราไปสนามหนึ่งทุกคนไว้ทุกเก่าลุงเป็นร้านแย่บนวงเลยบางทีก็เกือบตายนั่นแหละถามป้าเขาไปใช้กินใจเป็นไว้ตรงแค่กระลอกเขา4 กงทางร้านฮักป้อมเกือบไปนั่นแหละตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงแหละมันประทันห้องเนาะมันได้ถึงกงตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ปลาของอะไรจะลอกว่าเข้ากงนกไปทำมาเบิ่งเบอ4 ลางไปหมดเลยนะกงตอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ใจวันไหนนะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากเลยลิกไปโอ้
กูเกือบไปจ้าเนี่ยแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็เล็กอยู่เล็กลงเลยจับตัวเดี๋ยวประเด็นนั่นเลยนะประเด็นว่ายังผมจะบอกนะเกิดลงใจได้ไหมต้องได้ไหม ว่าเด็กผู้ร้องเพลง อ่า มาห่วงสองเทียนก็ลงเลยปักก่อน ถ้าได้ยินเสียงไอ้ตะน้ำโอ้ยออกมาเห็นคือตัวเป็นจับอยู่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามได้ยินผมมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายตัวเอ้าวะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเรียบร้อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงทำนวนเนี่ยเดี๋ยวมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปเท่าไหร่ไปเจอลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็ว่าดินเนาะมันก็ดินมาดินอาทิตย์ต่อมาเขาว่าเป็นงานว่าขึ้นวงตัวนะเป็นในหลายมือแล้วเขาไม่มือแล้ว เอ้ยนี่ขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ย เนี่ยจากขาดเนี่ย เพ่งหลายครับ จะเจอแบบบางทีกลุ่มหน่อยฮะถ้าห้องนะมันบดินมันอยู่ห้องนี่ที่กูอยู่ที่ห้องครับแต่กลุ่มใหญ่เนี่ยเห็นว่า สบาย ร้านก็ว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กลุ่มนิดหน่อยกลุ่ม13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนเลย ท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่าห้องเบิ่นเนาะมันห้องนี้คือรูปนึงห้องเบิ่น หลบลงไปเป็นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันเล็ก จริงดีมากดีเนี่ยแค่ขาดกันคนน่ะนะล้นจับซื้อมือนี่อย่างคนแก้มเห็นว่าเนี่ยขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังขาวอยู่เอาโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มเรื่องหัวไม่กล้าเปิด อย่าง ไม่กล้าเปิดเองเนี่ยเดี่ยวมันหอมคือที่มันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอมยังมาเลยเขาอะไรอ่ะแข่งเบาๆจมเบาๆไม่ขาดหัวไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั่นจันเพราะว่าตอนแรกนะเพลงเบิ่นเปิดแล้วก็เปิดแข่ง นกตัวที่ผมตรงให้ ตัวนั้นน่ะ นกแข็งนี่ ตัวใดนะ เขาบอกเป็นปัญหากินบัตรมาถือว่ามันทำไม่ตัวนะพี่ ผู้ใดไม่ใช่ใคร หน่วยข้าวผิด โอ้แต่เดี๋ยวราคานี่เป็นสิ่งของดินมันกินหัวเทียวดีไม่เรียกว่าจะหัวจุ่มเต็มบ้านกันเดี๋ยวไปจะเข้าเนี่ยไปพาดูไปมันได้กินหัวยุกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่านับว่าทันนี่ดีว่าจะเปิดขาวบนดินเลยนี่ทีนึงได้ร้องเราที่ไปสนามหนึ่งทุกตัวไว้ทุกเก่าลุงเป็นล้านแขนมันต้องพวงเลยผ่านดูเกือบตายแล้วน่ะถามป้าเขาไปใช้กินแกงเป็นไว้ตรงแค่กระลอกเขา4 กงทางร้านฮักป้อมเกือบไปแล้วไงตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมอาทิตย์นึงเลยมันก็ทั้งห้องเนาะมันได้ถึงกงแกตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ปลาของอะไรจะรอว่าเข้ากงนกมาดังมาเบิ่งเบอ4 ลางไปหมดเลยน่ะกงตัวเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ใจวันนี้ก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากมันลิกแบบนี้โอ้ยตายงูอย่างกูเกือบไปจ้าเนี่ยแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกลงเลยจับตัวเดี๋ยวประเด็นนั่นเลยนะประเด็นว่ายังผมจะบอกนะเกิดลงใจได้ไหมต้องได้ไหม ว่าเด็กผู้ร้องเพลง อ่า มาห่วงสองเทียนก็ลงเลยปักก่อน ถ้าได้ยินเสียงไอ้ตะน้ำโอ้ยออกมาเห็นคือตัวเป็นจับอยู่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามได้ยินผมมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลาย
กดเอ้าว่ะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเดือดบ่อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงตำรวจนะเดี๋ยวมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเดือดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็ว่าดินเนาะมันก็ดินว่าดินอาทิตย์ต่อมาเอาว่าเป็นงานรถขึ้นวงต่อนะเป็นในหลายมือแล้วเขาไม่มือแล้วนั่นขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ยจะหัดเนี่ยเพ่งหลายครับรถแบบกระเจียวแบบบางทีกงหน่อยฮะถ้าห้องนะมันบ่ดินมันอยู่ห้องนะที่กูเดียวที่ห้องแต่กงใหญ่มันเสียจริงเดี๋ยวเห็นว่าสบายทางก็ว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนเลยท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่ามันห้องเบิ่นเนาะมันห้องที่สุดทุกนึงห้องเบิ่นหยกมันเป็นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมันจริงดีมากดีเนี่ยแย่งขาดกันคนน่ะล้นจับซื้อมือนี่อย่างคนแก้มเห็นว่าเนี่ยขาวอยู่เอา3 เดือนเลยด้วยนี่คนแก้มยังขาวอยู่เอาโอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มเรื่องหัวไม่ต้องกล้าเปิดอย่างไม่ต้องกล้าเปิดเองเนี่ยเดี่ยวเลยมันหอมคือที่มันหอมอยู่ในปากมันเนี่ยหอมยังมาเลยเท่าไหร่เนี่ยไม่แข็งเบาๆจมต้องหอมเบาๆไม่ขาดหัวมาตะลึงแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเบิ่นนั่นจันใช่ไหมตอนแรกนั่นนะเพลงเบิ่นเปิดแกนนกตัวที่ผมตรงให้ตัวนั้นน่ะนกแข็งนี่ตัวใดน่ะเขาบอกติดปัญหากินบัตรมาถือว่ามันทำไม่ควรนะพี่ผู้ใดไม่ใช่หน่วยข้าวผิดโอ้แต่เดี๋ยวราคานี่ก็สิ่งของดินมันกินอยู่กับเที่ยวดีไม่เรียกว่าจะรถจุ่มบ้านกันเดี๋ยวไปจะเข้าเนี่ยไปพาลูกไปมันได้กินตัวลูกไม่ได้เบิ่นแต่ว่าสับเดี๋ยวว่าพี่นับว่าทันนี่ถือว่าจะเปิดขาวจุดดินเลยนี่ทีนึงได้ร้องเราที่ไปสนามหนึ่งทุกคู่ไว้ทุกเก่าลุงเป็นร้านแย่บนวงเล่ผ่านดูเกือบตายนั่นแหละถามป้าเขาไปใช้กินแกงกินไว้ตรงแค่กระลอกเขา4 กงทางร้านฮักป้อมเกือบไปนั่นแหละตอนนั้นได้ไหมไม่ได้ไหมเราคิดยังไงล่ะมันเป็นต้นห้องเนาะมันได้ถึงกลุ่มตอนนี้ปลาอะไรปลาอยู่ผ่านของอะไรจะลอกว่าเข้าโกงนกมาทำมาทุกเบิ้งเบอร์4 ลางไปหมดเลยนะเป็นก้อนเนี่ยโอ้ยอย่าบอกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าได้ตอนนั้นก็ว่าได้ใช้ใจวันนี้นะก็ได้มาได้ทีปุ๊บเอ้ยเปิดกระไดมากเลยลิกไปโอ้ยตายกูยังกูเกือบไปสีจ้าเนี่ยแต่ว่าตอนต่อบันไดมันก็ลิกอยู่ลิกลงเลยจำตัวเดี๋ยวประเด็นนั่นเลยนะประเด็นว่ายังผมจะบอกนะเกิดลงใจได้ไหมต้องได้ไหมประเด็นกูดังเพลงมาห่อน2 เทียนก็ลงเลยปักก่อนได้ยินเสียงไงตอนนั้นโอ้ยออกมาเห็นคือต่อเป็นจับที่ต้นหนึ่งปลายต้นมะขามได้ยินเบิ่งมาเห็นห้องลิกเห็นจะเจอปิ้วลงไปเขาตรงปลายก็เอ้าว่ะตัวไหนเนาะเนี่ยเราเดือดบ่อยเลยด้วยก็ได้ยินเสียงตำรวจนะเดี๋ยวมาปุ๊บมันลิกเลยนะเดี๋ยวไปถ้ามันเดือดลงเลยใส่แตกเลยกลับมาก็ว่าดินเนาะมันก็ดินว่าดินอาทิตย์ต่อมาเอาว่าเป็นงานรถขึ้นวงต่อนะเป็นในหลายมือแล้วเขาไม่มือแล้วนั่นขึ้นกงต่อห้องดีเนี่ยจะหัดเนี่ยเพ่งหลายครับรถกระ
เจอแบบบางทีกงหน่อยฮะทัดห้องนะมันบดิบมันอยู่ห้องนะที่กูอยู่ที่ห้องครับแต่กงใหญ่แล้วเดี๋ยวเห็นว่า สบาย ตรงนั้นก็ว่าห้องอะไรเนี่ยแต่กงนิดหน่อยกง13ตัวนั้นห้องดีชัดเจนเลย ท่านที่ว่ามันเบิ่นที่ว่าผมที่ว่ามันห้องเบิ่นใช่ไหมมันห้องนี่คือรูปหนึ่งห้องเบิ่น หลบลงไปเต้นผมมาคนหนานี่ห้องวันนกมัน จริงดีมากดีเนี่ยแย่งขากันคนน่ะนะล้นจับซื้อมืออย่างคนแก้มเห็นว่าได้ขาวอยู่เอา3 เดือนเลยเนี่ยคนแก้มยังเห็นขาวอยู่โอ้ยขาวเต็มแล้วเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนแก้มเรื่องหัวไม่ก็กล้าเปิด อย่าง